มาถึงแล้วนะครับก็ตอนนี้อยู่ในรถของ Porsche ซึ่งกำลังจะไปอีเวนท์ที่ผมไม่เคยไปนะเขาบอกว่าชื่อว่าจะนี่เป็นกัน Kallenberg นะครับเป็นการาจลับของ Porsche เดี๋ยวนั่งรถไปดูก่อนไปดูกัน อู่วินเทจ Power by Tross Midas Window Filmถึงแล้วก็เย็นๆนะไม่ถึงกับหนาวมากรถมารับเราคือเชรถมารับนะครับเป็น Porsche นะครับเราก็ได้นั่งเคแมนคาเยนไปนะครับพอมางาน Porsche นะครับเขาก็เอา Porsche มารับนะครับโคตรเปรี้ยวสีถูกใจกลับไปจะโดนไหมไม่โดนหรือเปล่ากระเป๋าเราอยู่นี่ไปดีกว่าสวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ที่สตุตการ์ดกันนะครับมางาน50 year turbo performance ของ Porsche นะครับเขาก็เชิญมาทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับรถเทอร์โบของ Porsche นะครับตั้งแต่ history มาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็จะเราน่าจะได้ลองขับรถหลายๆรุ่นแล้วก็จะได้เจอรถในตำนานของ Porsche หลายๆคันเดี๋ยวผมไปเจอคุณแบรนดอนม็อกก่อนนะครับเป็นPorsche Asia Pacific PR Team นะครับแล้วก็เราก็จะไป Secret Garage ของเขากันอันนี้อยากไปมากรอมานานแล้วไปดูกันมาถึงก็เจอเทอร์โบทุกเจนนะครับนี่930ของเรานะครับแล้วก็มีพวก Panamera แล้วก็เทอร์โบตัวใหม่ๆเนาะเข้าไปในงาน Gonna take our breath away มาถึงแล้วครับงาน50 ปีเทอร์โบไปแล้วว้าวการาจนี้ถ้าพี่เต้นรู้ว่าผมได้มานี่ต้องกรี๊ดอ่ะเพราะว่าพี่เต้นเขาอยากมามากแต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้เปิดให้คนดูกันง่ายๆนะครับนี่ First Electric Race Car ของ Porsche 997 Ruby Star อันนี้คือแบบเนี่ยข้างหลังนู่นอ่ะมีเห็นไหมมีแชสซีเต็มเลยอ่ะคืออันนี้คือโรงรถเก็บรถของเล่นนะอันนี้น่าจะเป็นดักก้าโปรโตไทป์นะครับแล้วก็มาพวกนี่รถของวอเตอร์รอลกันชนย่นนะครับอันนี้ก็ดักก้าตัวนี้เฮ้ยทำไมตัวนี้เป็นดักก้าที่มีปีกวะว้าว look at this what is this what is this อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรมีปีกมีโป่งอ่ะมันคืออะไรเนี่ยดูดิอันนี้ก็จะเป็น911 Safari เดี๋ยวต้องถอยหน่อยนี้จะเป็น911 Safari พูดเลยนะตอนนี้ไม่รู้จะทำไงแล้วอะแบบมันเยอะมากอะเนี่ยดูดิหันมาข้างหลังก็930 Turbo โอ้ยชิตคันนี้เห็นในมิวเซียมมาหลายรอบแล้วMoby Dick แต่สุดท้ายก็ยังตื่นเต้นกับมันอยู่ดีคันนี้ก็เป็นแฝดเขานะครับเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร Tribute นี่อันนี้เป็น992อันนี้เป็น Moby Dick ตัว Original สุดยอดโทษไม่ใช่992นี่991 GT2 ที่ทำเป็น Moby Dick สุดยอดมากเฮ้ยตัวรถแข่งที่ตอนนั้นเคยคล้ายๆน่าจะอีกคันหนึ่งมั้งที่ไปโชว์ที่AS ตอนนั้นอันนี้คือ959 Rally ตัวจริงรู้สึกจะคันไม่รู้คันจำไม่ได้แล้วคันไหนมีคันหนึ่งไปโชว์ที่เมืองไทยมาแล้ว
แถวนี้ก็ละลานตาไปหมดอะเดินไม่ถูกอันนี้ก็จะเป็น Porsche 930 Turbo นะครับตามด้วย 924 คันนี้ก็น่าจะเทอร์โบเหมือนกันเพราะว่ามีจมูกGT1 GT1 GT1 มิวเซียมนี้ตายไปเลยก่อนที่คนจะมากันเยอะเนาะก็ขอถ่ายไว้ก่อนตรงนี้ก็ฮอนกริลเต็มไปหมดมาดูนะรถมันจอดเรียงกันแบบสุดลูกหูลูกตามากอะเมื่อกี้เราดู SCRS ไปแล้วคันนี้ก็เป็น Turbo Convertible ซึ่งของ 930 ซึ่งมีน้อยมากแล้วคันนี้เป็น Slant Nose นะครับ Slant Nose 930 Turbo Cabriolet มึงบ้าไปแล้ว914 356คันนี้น่าจะ B ไม่ใช่ A 356 Speedster 36 Speedster ตานโอ้โหจำชื่อรุ่นไม่ได้ไม่อยากพูดเดี๋ยวหาว่ามั่วแม่งเรสคาร์เต็มไปหมดแล้วดูแม่งจอดแบบไม่สนสังคมเลยก็เวลาขับหูน่าจะแตกอยู่นะอันนี้ก็เป็นบับเบิ้ลนะนี่ครับ Porsche ก็จะเก็บรถแข่งกันอย่างนี้นะครับนี่ก็รถ Endurance นะดูแบบไม่ล้างเน่าไงเน่างั้นเลยนี่คือของแท้นะไม่ใช่ทำสีนะนี่หรือทำสีวะแต่มันเหมือนทำสีเลยไม่กล้าจับแต่น่าจะของแต่น่าจะแท้แหละไม่น่าทำสีหรอกนี่ข้างๆก็สะอาดหน่อยมี Pro Class 9192 ปีเดียวกันแข่ง2คันนี้แล้วตอนนั้นที่เขาทำเป็น Classic Library คือผมอยากรู้มากเขาคงเข็นเข้าไปดูจอดรถดิเนี่ยดูจอดรถดิบ้าป่ะเนี่ยจอดกันยังไงวันนี้มาลงเก็บรถชัดๆผมว่าเขาเอาไอ้ตัวเข็นใส่เข้าไปตัวเข็นรถยกแล้วก็เข็นเข้าไปเพราะว่าจอดเองมันไม่มีทางจอดได้เลยนี่997 996มาถึงพวก Moby Dick 991เนี่ยเรสคาร์ทั้งนั้นแบบไม่รู้จะดูยังไงแล้วเดินถอยหลังดูเห็นไหมอันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลาสสิก356ฝั่งนี้ก็เป็นเรสคาร์ใหม่ทุกคันทุกตัวฟอร์มูล่าวันจ้าเนี่ยสมัยก่อนนะนั่งอยู่บนฟิวปั๊มดูดิเนี่ยฟิวปั๊มอยู่วางขาเนี่ยคือเซฟตี้คืออะไรไม่รู้จักแต่ก็10,000 RPM นะดูจนงงโหนี่คาร์บอนทั้งคันนี่รถเตรียมส่งเลยไงนะคาร์บอนยังเป็น expose ครับโอ้ยเทเลโฟเกน550เทเลโฟเกนคันที่เจอที่ตอน Ice Race ละทีนึงไม่รู้คันนี้หรือเปล่านะมันมีหลายคันนี่เบอร์55น่าจะใช่แล้วพวกนี้ก็จะเป็นรถละมังที่คุมไว้เนี่ยนี่ก็ตัวรถ World Endurance นะครับน่าจะเป็นตัวที่เขาชนะ World Endurance
น่าจะใช่ปี 17 คันนี้แหละ Holy shit Holy shit แล้วตรงนู้นก็จะเป็นเวิร์กช็อปนู้นก็จะเป็นเวิร์กช็อปเร็วมันก็จะเป็นเวิร์กช็อปจริงๆเข้าไปข้างในก็มีอีกนะ ผมไม่รู้เขาให้ผมเดินได้แค่ไหนนะแล้วก็ไม่สนใจอ่ะมั่วไปก่อนอย่างมากก็ไล่กูแล้วกันไปก่อนละนี่เวิร์กช็อป Holy smoke Holy shit Oh my god Oh my god อันนี้น่าจะเป็น918 คันโปรโตไทป์ป่ะใช่นะดูวางของแบบดูแม่งวาง918นะเนี่ยดูแม่งวางของนี่ทำไมมันดูไม่ค่อยเหมือน918โอ้ no this is เป็นโปรโตไทป์ค่ะเป็นโปรโตไทป์ค่ะเอาชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นมาประกบกันเฮ้ยนี่มันเหมือนแก้ม997เอามาประกบในนี่ไอ้นั่นก็997 Cutaway Turbo เฮ้ยผมไม่รู้ผมเข้ามาในนี้ได้หรือเปล่านะเนี่ยแต่ผมก็มั่วได้แบบได้ใจสุดๆอะ Oh my god Oh Pink Pigนี่เมื่อกี้ก็งงอยู่นะเห็นรถแมนแล้วทำไมไม่เห็นคันนี้แล้วก็พูดถึงรถแมนก็เจอเลยนะครับคือแม่ง overwhelming มาก 959 กลายเป็นรถธรรมดาไปเลยนะแม่ง overwhelming มากๆซะจนอันนี้เป็นโปรโตไทป์อีกแล้วนะอันนี้เป็น Panamera Electric ดูดิ มีแบบปะเปิดอะไรก็ไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลยอุ๊ย ST สีนี้สวยจัง ST นะครับ ST นะครับและนี่คือ Brandon กับ Casper นะครับ I don't know where to start man it's way too overwhelming bloody hell Well, I don't know if they'll allow me to walk around, but I will. I'm sorry. I'm so sorry, but damn. Oh my goodness. Look at this. ฟอร์มูล่าวันที่เป็นเครื่องแท็กไฟเออร์ทั้งหมดอ่ะเนี่ย Porsche Beyond Performance 50 Year of Porsche Turboคือการาจนี้แม่งบ้าไปแล้วคือเดินไปแบบไม่รู้จะไปสะดุดรถคอนเซปต์ตัวไหนตรงนู้นก็จะเป็นรถที่แบบแปลกๆแบบสุดขีดที่เขาไม่ให้ดูนะอันนี้ก็จะเป็นแบบปกติไม่ค่อยมีอะไรเป็นรถแบบก็ไม่ใช่ไม่มีอะไรก็เป็นรถแบบสวยอะแล้วก็หายากแต่ในเนี้ยมันจะเป็นแบบดูดิเห็นป่ะรถอะไรวะนั่นน่ะแม่งยังกับแมดแม็กคืออะไรเนี่ยเจ๋งดีอ๋อแมดแม็กซ์เหรอใช่ป่ะไม่ใช่อ๋อไอ้หนังเรื่องนั้นชื่ออะไรนะ Death Race หรือเปล่าเนี่ย3556แน่ๆน่าจะเป็น Speedster ดูนะคือมันจะไม่งงได้ไงวะเนี่ยGoodness me ยังไม่จบนะครับไม่รู้ก็ให้ได้เดินถึงไหนอะแต่ว่า
ขอเดินก่อน คือละลานตาเจาะไม่ถูกแล้วตอนนี้ เพราะว่ามันเยอะมาก ไม่รู้จะเริ่มเจาะยังไงดี คือ Turbo S นี่นั่งอยู่แบบหลบๆเลยนะ แล้วก็คลาสสิกของเรานะครับฮอนกริลมีทุกรุ่นฮอนกริลมีทุกรุ่นไปหมด Exclusive แล้วก็ Heritage พูดไม่ถูกสีนี้สวยชอบสีนี้จำชื่อไม่ได้แล้วมันก่อนดูอยู่นะ นี่ก็จะเป็นพวกเทอร์โบตัวเก่านะครับ พวก Impact Bumper Turbo ซึ่งก็อาจจะไม่ได้หาดูง่ายๆแล้วสมัยนี้ คันนั้นไม่ใช่เทอร์โบ คันนี้น่าจะ 3.0 RS แง่ๆอุ้ยพี่เอ คันนี้น่าจะ SCRS เจ้าค่ะ น่าจะ SCRS ใช่หรือเปล่า ตื่นเต้นอ่ะไม่ใช่จริงๆด้วย SCRS ของแท้ เดี๋ยวถ่ายให้พี่เอดูนะครับพี่เต้นไม่รับนั่นก็ 911R เขาอยู่ตรงนั้น คันนี้ผมว่า 3.0 ไม่ใช่ SCRS เหมือนกัน โอ้โห ใช่ SCRS โอ้โห เฮ้ยนั่งมีเป็นของโหลเลยเว้ย เฮ้ย Exclusively for you and the whole involves how we are คันนี้เนี่ยคือคันแรก Porsche 911 Turbo เบอร์ 1 นะครับ เป็นรถที่เขาเฟอร์ดินานด์ Porsche ทำให้พี่สาวเขาก็โหมันจะดูได้อย่างง่ายดายคือมันมีโลโก้แบบสตริปแบบนี้นะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นลายเดียวกัน สุดยอด ตัวนี้จะเป็น 930 Non Intercooler นะ ดูจากหางก็จะชัดเจนมาก เริ่มนะครับ อีเวนต์เริ่มแล้วเขาพูดเสร็จก็ไปเลย เขาก็จะให้เราขับเทอร์โบทุกรุ่นทุกคันที่เตรียมมาวันนี้นะครับ ผมจะเริ่มด้วย 930 เทอร์โบก่อนก็จะเป็นรถที่คุ้นเคย เดี๋ยวขับกับเจเนอเรลิสต์อีกคนนึงแล้วก็สลับกันขับเนี่ยครับมือแรกก็เราจะสลับกันขับนะครับ ก็อันนี้เป็น journalist จากอเมริกานะครับภายในก็เดิมๆคันนี้เป็น non intercooler นะดูจากหางเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังขับไปที่ Test Drive นะครับ ก็ไม่ใช่ที่นี่วันนี้ขาไปนี่ผมก็นั่งเป็น Passenger ไปก่อน จริงๆในลิสต์ผมต้องขับก่อนนะไม่เป็นไรสบายๆไปดูกัน ขึ้นก็ไฮเวย์มานะครับ มันก็โคบกับ Modern Road ได้ใช้ได้เลยนะ อยู่ที่นี่อยู่เมืองไทยมันได้แล้วเพราะรถมันติดแต่แบบมานี่ก็โอเคนะหนังเดิมมันแบบสุดยอดอ่ะคือไม่ได้ดีกว่าหนังใหม่ที่เราใส่ไปแล้วแต่มันแข็งมันแบนมันแบบเนี่ยสภาพยังดีอยู่เลยนะมันทำใหม่ไม่ได้นะแบบเนี้ยก็คนเล่นรถคลาสสิกก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันควรจะต้องหัดเก็บของเก่าไม่ใช่อะไรก็เปลี่ยนใหม่หมดถ้ามันอยู่ได้ก็เก็บไว้หน่อยถ้ามันเน่ามากก็เปลี่ยนก็ดีครับ
คันต่อไปนะครับเป็น 944 Turbo โอ้สีเราใจยิ่งอยากได้อยู่ด้วยนะเนี่ยนี่นะครับเพรสที่ไปด้วยกันนะครับคุณโรนินนะครับ Hello Ronan ข้างในนะครับเป็นคลาสสิกมากๆนะ Porsche Communication System but มีเบาฟุ้ง Preamp โห Super Classy เราสลับกันขับนะครับเดี๋ยวอันนี้คุณโรนินขับก่อนก็ให้เขาขับไปเราก็นั่งเป็น passenger รอๆไป yes 944 มันขับดีมากครับนี่ขนาดผมเป็น passenger นะรู้สึกว่า handling มัน the balance มันดีมากอะเนี่ยเบรกปุ๊บเข้าโค้งเลี้ยวมันไม่เหมือน 911 ที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยก้นมันจะออกแต่ก็เวลาเบรกอะน้ำหนักมันก็จะแบบกลางๆอะมันก็ลงเขามันจะไม่เหมือน 911 เวลาลงเขาในเบรกดีมากๆสตาร์ทกันนะครับว้าว 944 Turbo ชอบมากคันนี้ PCM บวก PM แล้วก็มาใหม่ขึ้นนะครับชีวิตดีภายในคลิปเหมือน 968 เลย คันต่อไปนะครับเป็น Panamera Turbo ถึงแล้วนะครับ Airfield ที่เราจะต้องมาเทสรถใหม่กันเอามาแอบสักไกลใช่ไหมก็ซิ่งมาตลอดทางนะครับไอ้ช้างน้อย Panamera นี่ก็ไม่ได้แย่นะก็ Panamera ก็ใหญ่ดีเนาะป้ายโอ้โหเขาจอดกันอย่างนี้เลย yes we just saw one in the garage this is another oneลืมเล่าให้ฟังถึงความเปรี้ยวของคันนี้ Panamera ที่เรานั่งมาเบาะแดงใช่ไหมภายในแต่สิ่งที่อยากให้ดูคือ no panic ถึงแล้วนะครับงานเทอร์โบโอ้โหคันที่เมื่อกี้เห็นอยู่บนรถตอนเดินมานะสุดยอดมากก็คันนี้เราก็เห็นรุ่นนี้หลายทีแล้วแต่อันรอบนี้ก็ได้ดูกันอย่างใกล้ชิดดูดิปอร์เช่เก็บแบบนี้นะของแท้ล้วนๆใช่คันนี้เคยเจอแล้วคันนี้แจ็คกี้อีกขับไม่ได้ให้มาดูคันนี้หรอกนะแต่ด้วยความที่มันเป็น heritage ของ Porsche อ่ะก็ที่กำลังเล้าใจคือว่าเดี๋ยวเขาจะให้เราไปตรงนี้มันเป็น air strip อ่ะคือก็ไม่รู้ว่าให้ทำอะไรนะน่าจะ0 ถึง 100คงไม่สลาลมอะไรหรอกเทอร์โบเดี๋ยวก็รู้ครับวันนี้เรามาที่งาน Porsche 50 ปีนะครับก็เขาจะล้อนตัวเทอร์โบใหม่50 ปีของ Turbo Porsche วันนี้เรามาเนี่ยอันนี้คือ Press Car ทั้งหมดนะครับเราได้ขับ Taycan Turbo ขับCayenne Turbo ขับ Panamera Turbo นะครับอันนี้ตัวแรกแล้วก็ 930 คือผมก็มีนะแต่ว่าบอกเลยว่าคันนี้มัน perfect condition มากๆแล้วขับสนุกมากคือรู้แล้วว่ามันควรต้องเป็นอย่างนี้นั่น Partner Press ผมที่นั่งมาด้วยกันคุณโรนิน Enjoy Ronin เขาจะขอออกไปลองหน่อย
แห่งสุดจริงคันนี้โอเคแล้วก็มีอันนี้ก็ 992 เทอร์โบเลยนะครับส่วนตัว 944 เทอร์โบอ่ะออก944 เทอร์โบอ่ะออกไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวขากลับเนี่ยจะได้ขับคันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะดูคันนี้กันหน่อยดีกว่าคือจะได้ดูว่าของเก่าของใหม่เนี่ยมันต่างกันยังไงก็เหมือนที่เมืองไทยที่เคยดูนะครับไอ้แฟลปตัวนี้มันลงมาได้นะเวลาเร็วมันก็จะลงปุ๊บเวลาช้ามันก็กลับขึ้นมาใหม่คันนี้ก็ GT Silver ชอบมากเป็นรถที่ควรจะต้องมี1คันมากๆเดี๋ยวข้างหลังนี่จะเป็น Airfield นะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะให้เราลงไปลองเทสกันซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะให้เทสยังไง แต่เดี๋ยวก็ต้องลองดูครับไปตอนนี้เดี๋ยวพักผ่อนก่อนแล้วก็ทำคาทูคาช็อตนิดหน่อยขอบคุณครับเดี๋ยวไปดูกันตอนมาเปิดเนี่ยเมื่อกี้ขับรถเข้ามานะครับก็จะเจอเนี่ยเข้ามาถึงเป็นป้ายรับเทอร์โบใช่ไหมแล้วก็มีนี่รถแข่งเลอมังที่ most successful Porsche Le Mans car นะครับอันนี้ขับโดย Jackie X ก็เห็นมาหลายรอบแล้วแต่ทุกครั้งที่เห็นก็ยังแฮปปี้อยู่มีเกียร์ถอยหลังด้วยเว้ยเมื่อกี้นะครับเขาก็เล่าให้ฟังเรื่อง Turbo Technology นะครับว่ามันมายังไงไปยังไงนะครับก็เรื่องหลักๆก็คือจะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องของการพยายามที่จะเพิ่มพลังให้กับเครื่องยนต์ช่วงวิกฤตน้ำมันโลกราคาแพงนะครับทำยังไงให้มันเครื่องเท่าเดิม displacement เท่าเดิมแต่มีพลังมากขึ้นก็เขาเลยคิดค้น develop turbo ขึ้นมาซึ่งวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของการ downsize ว่าเครื่องมันสามารถเล็กลงได้แล้วก็ยังมีพลังเท่าเดิมลงมาเรื่อยๆก็เป็นการที่ Porsche ทำเรื่องนี้มา50 ปีแล้วสมัยนั้นที่ทำมาเนี่ยรถมันก็จะแพงมากนะครับอย่างที่อันเนี้ยเขียนเห็นไหมว่า exclusive explosive and expensive พอหลังจากที่เขาทำออกมามันแพงเนี่ยตอนนั้นก็เลยต้องมีหลายๆ innovation ที่ต้องเกิดขึ้นมานี่ตอนนี้กำลังมีรถ flyby หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมาเช่นการที่ต้องมีแอร์แต่ก่อนไม่มีเป็นฮีเตอร์กับเปิดหน้าต่างเราก็ต้องมีแอร์เพราะรถมันแพงแล้วการพัฒนาเทคโนโลยีของวัสดุตัวเหล็กนะครับก็จะมีการเอาตัวถังเอาไปชุบซิงค์นะครับเพื่อเหล็กมันจะได้กันสนิมมากขึ้นแล้วก็มีการทำเรื่อง aerodynamic นะครับจะทำหางที่เราเรียกหางประวานนี่แหละนะครับเพื่อที่จะยาวออกมาแบนออกมาเพื่อจะไม่งั้นท้ายมันลอยรถมันแรงเกินนะครับเร็วเกินในสมัยก่อนนั้นก็มีการเทสรถเรื่อยๆนะที่ซาฮาราที่ทั้งร้อนทั้งหนาวเทสไปหมดอ่ะแล้วก็อีกปัญหาหลักของรถเทอร์โบก็คือเรื่องของการที่มีเทอร์โบแลกแล้วก็รถทุกรุ่นเนี่ยที่ทำมาเนี่ยก็มีเทอร์โบแลกน้อยลงเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดอย่างยกตัวอย่างเช่นสเต็ปใหญ่ๆเช่นในรุ่นของ 997 เนี่ยเป็น variable turbo นะครับก็คือเทอร์โบแปรผันนะฮะซึ่งทำให้บูสต์เนี่ยมันแลกน้อยมากแล้วก็เวิร์กสุดๆโอเคไปดูรถต่อ
นี้เอง แค่นี้เอง So it's okay. So you run low boost on this engine. What was the boost again? 1.0 up to 1.4. So it's quite responsive. Yeah, you have a wheel inside. Here. Right. Yeah, you can turn. Ah. Okay. Ah. So the business end is that tiny little turbo. It looks very small. No, that isn't. Which is bonded to the cylinder head, so it gets Oh, so it cooled the gets a drive intercooler. from the camshaft. Okay, now so Exactly. That goes into the radiator. So it's two radiators in one. So we've got the air and water. cooling. Oh, so it's dual. Together on both sides. Oh, wow. The commercial car just start doing the air intercooler, water intercooler, not so long ago, but this is what 50 years technology. Perfect. นี่ Business End อยู่ในนั้นนะครับ I don't want to get myself burned but Business End อยู่ในนั้นนะ มันถ่ายไม่ค่อยเห็นหรอก There's no way I can see that but yeah อยู่ในนั้นเนาะ Turbo นี่นะ Turbo ตัวน้อยๆอยู่ในนั้นก็ไม่น้อย Low Boost นะครับคันนี้ Low Boost พี่เขาก็คือ 1.2 ซึ่งก็น้อยนะเทียบแล้ว เทอร์โบอยู่ใต้นั้น อันนี้ก็มีเกียร์นะ เกียร์มือเห็นไหมแล้วก็มีเขียนไว้ข้างๆว่าแบบเกียร์อะไร 5 เกียร์ รถแข่งก็มีแค่นี้แหละครับ 5 เกียร์ ไอ้น็อปตรงกลางนี่เห็นไหมแดงแบบทองเงินตรงกลางนั่นน่ะ อันนั้นน่ะคือไอ้ที่หมุนเทอร์โบ หมุนบูสต์ครับวิธีเข้าออกก็เหนื่อยหน่อยนะ นี่นะครับก็เป็น Taycan Turbo Cayenne Turbo ตัวแรก Panamera Turbo ตัวแรก ก็ 930 ไม่เคยได้อยู่นะครับ มีแต่คนอยากไปขับ 944 Turbo แล้วก็ตามด้วย 992 Turbo Generation ปัจจุบัน 992 Turbo คันนี้ก็เป็นรถเพรสนะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะได้ขับกลับอยากมีรถอย่างนี้บ้างจัง คันนี้คอมโบก็สวยดีนะครับ เป็น GT Silver แล้วข้างในดำก็เนื่องจากความเป็นเทอร์โบนะมันก็ต้องมีเอกลักษณ์คือก้นใหญ่แรงเยอะปีกใหญ่ก็เทอร์โบมาดูข้างในกันหน่อยสิก็รอบนี้มาก็ไม่ได้มีอันวิวรถใหม่อะไรนะเข้าใจผิดไปหน่อยนึงแหมตอนแรกนึกว่าจะออกเทอร์โบใหม่อีกแล้วไม่ครับแต่ว่ามันก็จะมีรถ Porsche อีกคันหนึ่งซึ่งยังไม่ออกแล้วปกติก็จะออกตอนหลังๆที่มีเทอร์โบเดาได้ไหมว่ารถอะไรรถอะไรผมรู้ว่ามีเพื่อนผมรออยู่คนหนึ่งแน่นอนนะรุ่นนี้มาเนี่ยนะครับก็อุบไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอะไรวันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะได้มีลองไปขับเล่นอีกนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวให้ดูรถคันนู้นคันนี้อีกนึงนี่เอาใจคอรถคลาสสิกหน่อยเมื่อกี้คันนี้ขับมาแล้ว944ก็เพิ่งคันนี้เนี้ยบอ่ะเจอเมืองไทยส่วนใหญ่แต่ข้างในไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าคันนี้ภายในเติมสวยมากเหมือน96คล้ายๆ968อยู่เป็นในนะผมเคยใช้968ที่ตอนสมัยอยู่เมืองนอกก็คล้ายๆกันเลยภายในนะครับก็แรงดีแต่ว่าเอาจริงๆนะผมว่า930แรงกว่าหรือมันดิบกว่าก็ไม่รู้อันนี้มันสมูทพอสมควรมาดูคันนี้ที่พวกเราชอบกันคันนี้คอมโบเปรี้ยวมากรถสีทองเบาะสีชานมสุดยอดอ่ะคิดได้ไงว่าคอมโบนี้เนี่ยดูดิก็
ก็คันนี้เป็น Turbo S เลยนะเดี๋ยวจะต้องขอลองว่ามันแรงเหมือนคันที่เมืองไทยหรือไม่ประตูยังดูดอยู่ด้วยคันนี้ Turbo S เท่นะดูดิDon't get hit by a tractor โหยเท่อะอยู่ใน rice field คนที่อยากดูนะครับเนี่ยภายในคาเยนตัวใหม่ก็มากับเพื่อนซีเหมือนเดิม คันนี้สีสวยมากอะข้างในนี่แม่งแบบสุดยอดอะดูดิพวงมาลัยออปชั่นเป็นแบบเป็นไม้ด้วยนะคันนี้น่าจะเป็นคาเยนที่ไม้น้อยที่สุดในโลกอ่ะ 8,100 กว่ากิโลบ้าไปแล้วเจ้าช่วยแปลกแต่จริง คันนี้เป็นเพรสคาร์นะ ตอนนี้เราอยู่ในคาเยน Turbo S จะให้ดูว่า โอ้ my god 8,170 กิโลเพรสคาร์ what the heck Make sure to turn your car because it's a one-way train. คาเยน Turbo S นะครับ สีสวยมากภายในก็กรี๊ดนี่ตรงนี้คือช่องที่เปิดเป็นกล้องถอยหลังออกมานะ เวลาถอยแบบโคตรเท่ครบสุดๆอ่ะไอช่องวางของกับแอร์ตรงนี้ยังเวิร์กอยู่เลยอ่ะก็เวลาเป็นเพรสคาร์เนี่ยครับเขาก็จะขับเป็นคู่แล้วก็สลับกันขับแล้วก็ไปถึงไหนก็จอดเปลี่ยนรถกันไปเรื่อยๆ930คันนี้สวยจริงๆสวยจริงๆเห็นแล้วก็รู้สึกว่ารถสแตนดาร์ดก็สวยนะคันนี้รถฝรั่งเศสนะครับมันมีมัน2 อย่างที่กิฟต์เอาไว้คือ1มันเป็นไฟเหลืองฟอกไลท์เหลืองถ้ารถฝรั่งเศสเขาจะชอบไปใส่ฟอกไลท์เหลืองไม่รู้ทำไมเหมือนเป็นกฎของเขาแล้วก็นี่อันนี้มินี่ด้วยเห็นไหมมันเป็นดีลเลอร์ที่ฝรั่งเศสเมื่อกี้อีกเรื่องหนึ่งที่เขาเล่าก็คือว่าไอ้เบาะสปอร์ตรุ่นนี้มันเป็นผลงานวิจัยของทีมดีไซน์ปอร์เช่กับหมอเรื่องด้านกระดูกซึ่งพ่อเขาเป็นนักแข่งของปอร์เช่แล้วเขาก็ไปเรียนเป็นหมอก็มาออกแบบกันเพื่อให้มันซัพพอร์ตหลังแล้วก็ซัพพอร์ตการขับขี่ในรถซึ่งสมัยนั้นมันรถแรงมากนะก็ยังเป็นแบบที่ส่งที่ใช้มาจนทุกวันนี้เขาก็ภูมิใจมากเก่งจริงๆนี่นะครับก่อนไปเราก็ต้องมาเขียนนะครับว่าเราชื่ออะไรขับรถกี่โมงเลขไมล์เท่าไหร่นะอันนี้เราอยู่ใน992 Turbo S ไอ้ Turbo ธรรมดาไม่ S sorry oh you want that deal hey อันนี้ทริคใหม่ this is a new trick I didn't learn this before oh my god I've been living under a rockจบข่าวเดี๋ยวผมขับต่อแล้วอากาศเป็นแบบนี้ก็อดอัดสินะก็ไปแบบเบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวจะได้ขับ992 Turbo แล้วดีใจมากแต่ว่าฝนตกเซ็งโคตรก็เบาลงนิดนึงแล้วแต่ว่าก็ยังเปียกอยู่ก็คงไม่ได้ไปเต็มเหนียวแต่ก็ได้ลองเวทโหมดแล้วกันถือว่าได้ลองเวทโหมดลุยมาแล้ว992 Turbo เสียดายว่าฝนตกนะครับตอนนี้ก็เปิดเวทโหมดขับอยู่แล้วก็ไหลครูซไปชิวๆเพราะว่าข้างหลังมี930ด้วยคันเดี๋ยวเสียดายโดนชิงหัวไปอีกกรุ๊ปหนึ่งเพราะกรุ๊ปนี้ขับช้ามากน่าเบื่อ
นะครับ สไตล์ปอร์เช่นะครับ นี่ รถเซอร์วิสก็ต้องมากันอย่างนี้ I love this My mechanic will love this too นี่นะ รถเซอร์วิสต้องเอาแบบนี้นะ พี่แมนครับ ดูหน่อยนะครับคันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะไป Taken Turbo ขึ้นออโตบานด้วย มา ขอลองดูหน่อยสิว่ารถไฟฟ้าจะเป็นยังไง คันนี้สีสวยมากเลยนะเนี่ย ไม่รู้มันคืออะไร Army Green เหรอ สเปคมันแบบเจ๋งมากอะ่ะ เป็นแบบเขียวเข้มๆอ่ะ น่าจะไม่รู้ British Racing Green ล้อดำ โลโก้ดำ สำหรับรถไฟฟ้าที่มันมาเนสมากๆ มากๆ สุดยอด เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ว่ามันเป็นยังไง โอ้มันเด้งนะครับ เด้งรับด้วย Hello this is Brandon เด้งรับด้วย ก็เทเคนน่ะไม่ได้รีวิวอ่ะ แต่ว่าเอาเถอะคันนี้เทอร์โบแล้วเดี๋ยวลองดูว่าเป็นไง ซิ่งกันดู Let's go. Jesus Christ. ก็ขับไอ้ Taken Turbo นะครับ คล้ายๆ 4S แต่ว่าแรงกว่าเยอะ แล้วก็เงียบเหมือนเดิม คือว่าอยู่บนเนี้ยไม่ได้ยินเสียงเครื่องแน่นอนเป็นรถไฟฟ้า มันก็ดังแค่เท่าเขาเรียกว่าอะไรเสียงยางอะที่มันบนถนนนะนอกนั้นไม่มีเสียงอะไรเลย แล้วก็มันก็จะมี2เกียร์ มันก็จะกระตุกนิดนึง เวลามันขึ้นจาก first และ second gear แต่ว่ามันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าไง มันทำให้มันครูซได้กว่ารถไฟฟ้าทั่วไปนิดนึงเพราะว่ามันมีระบบไฟฟ้ามาดู follow หน่อยกันfollow you กลับมาถึงที่เคลนส์บัร์กแล้วแม่งสุดยอดอยากมีเวลาอยู่ในนี้อีกหน่อยแต่ว่าเขาคงไม่ให้อยู่นาน เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาให้ดูไหม ก็ขอบคุณ Porsche Thailand นะครับ ขอบคุณ Porsche Asia Pacific ขอบคุณ Porsche เยอรมนีนะครับที่ให้ผมมาทริปนี้นะครับ แล้วก็ได้มาเรียนรู้ประวัติของรถเทอร์โบเยอะแยะมากมายสนุกสุขสันต์มืดหน้ามืดแล้ว โอเค สนุกมากขอบคุณทุกคนครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปในกราจนี่ต่ออีกนิดนึงบายนี่รถ Fat Iris นี่คันที่เราเห็นที่ตอนงานสินค้า
มองคาคันแรกของ Porsche นะครับ First prototype นี่คือพวก First prototype